จารย์สุภวรรณกรีนวิปัสสนาจารย์ผู้จัดตั้งสถาบันพาตัวใจกลับบ้านตามหลักสติปัฏฐาน4เพื่อสอนธรรมะตามแนวทางของพระพุทธองค์อาจารย์สุภวรรณมีความสนใจและเริ่มศึกษาพระธรรมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517และได้ปฏิบัติธรรมะจน33ปีต่อมาอาจารย์จึงได้สัมผัสสภาวะผัสสะบริสุทธิ์ในขณะที่อาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษการสอนของอาจารย์สุภวรรณเน้นเรื่องนิพพานด้วยการสอนสติปัฏฐาน4หรือพาตัวใจกลับบ้านโดยอาจารย์จะใช้คำอธิบายในการสอนเป็นศัพท์เฉพาะเพื่อให้เข้าใจง่ายเช่นขันธ์ห้าอาจารย์จะใช้สัญลักษณ์เป็นขวดน้ำและของที่อยู่ภายในขวดน้ำคือรูปขันธ์น้ำคือเวทนาสัญญาและสังขารส่วนก้อนสีแดงคือวิญญาณและในเชิงการทำงานของขันธ์ห้าอาจารย์ก็ยังแยกออกมาให้เห็นชัดขึ้นโดยใช้ตุ๊กตาแทนค่าคือตุ๊กตาตัวแรกแทนร่างกายหรือรูปขันธ์ส่วนหนูแทนเจอรี่หรือจิตหรือความคิดเป็นการทำงานโดยเวทนาสัญญาและสังขารส่วนตุ๊กตาอีกตัวแทนแมวทอมหรือธาตุรู้เป็นการทำงานของวิญญาณเรื่องตัวจริงของเราอยู่ที่ไหนเนี่ยเป็นภูมิปัญญาญาติทวดของไทยเรานะคะที่ได้พูดเรื่องใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยมาหลายร้อยปีแล้วแต่ว่าการที่จะรู้จักจริงๆเนี่ยเข้าใจจริงๆเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยที่จริงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องจิตใจของเราข้างในนะคะดิฉันก็เลยต้องใช้นวัตกรรมนะคะใหม่ที่จะช่วยให้คนเนี่ยเห็นภาพเราจำเป็นต้องพูดเรื่องขันธ์ห้าเพราะว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวมันเกี่ยวกับตัวเราท่านต้องการที่จะพูดให้เรารู้ว่าอ่ะเดี๋ยวดูขันธ์ห้าก่อนดีกว่านะคะขันธ์ห้าของเราเนี่ยเรามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทีนี้ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเนี่ยเราพูดเรื่องรูปขันธ์กับวิญญาณขันธ์นะคะรูปขันธ์กับวิญญาณขันธ์รูปขันธ์ตัวนี้ดิฉันเรียกว่าตัวกายวิญญาณขันธ์ตัวนี้ดิฉันเรียกว่าตัวใจนะคะเรามีตัวกายกับตัวใจทีนี้ย่าทวดเนี่ยไทยต้องการที่จะบอกเราว่าตัวกายตัวนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรจากเป็นเปลือกเท่านั้นในขณะที่วิญญาณขันธ์หรือตัวใจนะคะเปรียบเหมือนกับมือที่แท้จริงขณะนี้เราอยู่ในภพภูมิที่เรียกมนุษย์ฝรั่งเขาเรียกว่ามิติที่3ในมิตินี้ภพภูมินี้เนี่ยสองส่วนนี้จำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันตัวใจของเราอ่ะซึ่งเป็นตัวจริงเนี่ยตัวนี้ไม่สามารถอยู่โดดๆเดี่ยวๆได้ในมิติที่3นี้จำเป็นจะต้องมีบ้านอยู่บ้านของตัวใจก็คือตัวกายของเราซึ่งเป็นเปลือกฉะนั้นสองส่วนนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะฟอร์มเนี่ยนะคะแท่งชีวิตที่สมบูรณ์ complete life formแท่งชีวิตที่สมบูรณ์สองส่วนนี้เนี่ยจะอยู่แยกจากกันเนี่ยไม่ได้นะคะฉะนั้นดิฉันเนี่ยพยายามที่จะบอกให้กับลูกศิษย์เนี่ยให้รู้ว่าตัวใจตัวนี้เนี่ยของเราเป็นตัวจริงอย่างไรนะคะเป็นตัวจริงอย่างไรเราจะต้องมาเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราคลอดออกจากท้องแม่คลอดจากท้องแม่นะคะจะให้ดูความแตกต่างระหว่างเด็กที่เกิดมาแล้วร้องไห้กับเด็กที่เกิดมาแล้วไม่ร้องไห้นะคะเด็กที่เกิดมาร้องไห้แสดงว่าเด็กคนนั้นเนี่ยนะคะมีส่วนประกอบ3อย่างส่วนประกอบ3อย่างที่จะมาเป็นแท่งชีวิตของเราเนี่ยก็คือว่า1ไข่ของผู้หญิงต้องสุก2ไข่ที่สุกนั้นจะต้องพบกับเชื้ออสุจิของฝ่ายชาย2ส่วนนี้ไข่กับอสุจิคือสร้างส่วนเปลือกนะคะแล้วในขณะนั้นเองจะต้องมีอีกปัจจัยที่3ก็คือจะต้องมีปฏิสนธิวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์ฉะนั้นหญิงที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ
จะต้องมีปฏิสนธิวิญญาณที่กำลังช้อปปิ้งคันมารดานะคะว่าจะลงคันมารดาไหนซึ่งจะเข้าสู่คันไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่กฎแห่งกรรมแรงเหวี่ยงของกรรมวิบากกรรมเก่าของแต่ละคนเนี่ยว่าเชื่อมกันเนี่ยอย่างไรทั้งฝ่ายบวกก็ได้ฝ่ายลบก็ได้นะคะฉะนั้นเมื่อปฏิสนธิวิญญาณเนี่ยก้าวลงสู่คันมารดาแล้วก็จะกลายมาเป็นวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุที่ดิฉันเปรียบเทียบเป็นตัวใจนะคะซึ่งเป็นตัวจริงฉะนั้นเด็กที่เกิดมาแล้วเนี่ยร้องไห้ได้นะคะเติบโตได้แสดงว่าเด็กคนนั้นเนี่ยนะคะมาทั้งเปลือกด้วยและตัวจริงก็มาด้วยก็คือมีปฏิสนธิวิญญาณก้าวลงสู่ขันธ์กลายมาเป็นวิญญาณขันธ์คือตัวใจซึ่งอยู่ข้างในตัวกายตรงนี้นะคะอันนี้ซึ่งแตกต่างจากเด็กที่เกิดมาแล้วไม่ร้องไห้เด็กที่เกิดมาแล้วไม่ร้องไห้เนี่ยแสดงว่ามาแต่เปลือกแต่ตัวจริงไม่ได้มาด้วยก็คือว่าปฏิสนธิวิญญาณไม่ได้ก้าวลงสู่ขันธ์นะคะอาจจะมีปฏิสนธิวิญญาณที่ไม่ compatible ไม่คู่ควรกันในเรื่องกรรมนะคะแม่คนนี้คนใกล้ชิดเขาฉันไม่ได้รู้จักใครเลยไม่เคยติดต่อกันในเรื่องกรรมฉะนั้นไม่ลงนะคะหรือว่าอาจจะเป็นว่ามีปฏิสนธิวิญญาณที่ต้องการก้าวลงสู่คันมารดานี้เข้าคิวกันเลยแต่ตัวกายนะคะหรือเปลือกนะคะสร้างเนี่ยขึ้นมาไม่แข็งแรงใครจะไปอยู่บ้านเราจะไปอยู่บ้านเนี่ยบ้านก็ต้องแข็งแรงใช่ไหมคะหลังคาจะต้องสมบูรณ์น่ะไม่ใช่ว่าหลังคามีรูโบรั่วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ไม่ได้ชั้นใดก็ฉันนั้นนะคะร่างกายนี้จำเป็นจะต้องแข็งแรงจำเป็นจะต้องเป็นบ้านแข็งแรงให้กับตัวใจตัวนี้อยู่ฉะนั้นถ้าปอดเนี่ยมีรูหัวใจมีรูกระดูกกระเดี่ยนะคะคดเคี้ยวอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้ฉะนั้นแม้ปฏิสนธิวิญญาณก้าวลงสู่คันแล้วแต่เพราะตัวกายสร้างไม่สมบูรณ์สร้างไม่แข็งแรงตัวใจหรือวิญญาณขันธ์เนี่ยก็เลยอยู่ไม่ได้บางคนก็อยู่ได้แค่2 วัน 3 วันนะคะแล้วก็ตัวกายไม่แข็งแรงก็ต้องเจ้ากันไปอยู่ไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้นะคะดิฉันเนี่ยต้องการที่จะย้ำให้รู้ว่าตัวจริงของเราคือข้างในไม่ใช่ตัวเปลือกที่เราเห็นในกระจกฉะนั้นตัวที่เราเห็นในกระจกเป็นแค่เปลือกเท่านั้นเองแต่ตัวจริงๆของเราเนี่ยอยู่ข้างในนี่คือที่มาของคำว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะต้องการที่จะย้ำนะคะว่าตัวใจเนี่ยของเราจริงๆเป็นอย่างนี้ ค่ะเนื่องจากว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของชีวิตของเราแล้วก็ส่วนของจิตใจนะคะเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นในกระจกฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยใช้นวัตกรรมก็คือขวดน้ำง่ายๆนี้นะคะที่จะเป็นตัวแทนว่าขันธ์ห้าของเราโดยเฉพาะจิตใจเนี่ยทำงานอย่างไรฉะนั้นขอให้ดูนะคะตัวกายเนี่ยส่วนนี้เนี่ยก็คือส่วนที่เราเห็นในกระจกที่ดิฉันเรียกว่าตัวกายหรือรูปขันธ์ฉะนั้นสมองของเราอยู่ตรงนี้แล้วเรายังมีส่วนของจิตกับใจนะคะจิตกับใจจิตตรงนี้เนี่ยดิฉันก็แทนด้วยน้ำนะคะใจตรงนี้ก็คือก้อนสีแดงๆตรงนี้หรืออีกทางหนึ่งดิฉันจะใช้ข้อเปรียบเทียบเป็นทอมกับเจอรี่นะคะทอมก็คือตัวใจของเราสีแดงตรงนี้เนี่ยก็คือวิญญาณขันธ์น่ะถ้าเราไล่ตามศัพท์ของขันธ์ห้านะคะเราก็มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะแล้วเราก็ใช้ภาษาง่ายๆรูปตัวนี้ก็คือตัวกายวิญญาณขันธ์สีแดงตรงนี้ก็คือตัวใจของเราในขณะที่เวทนาสัญญาสังขารตรงนี้เรียกว่าจิตหรือเจอรี่นะคะดิฉันก็จะรวบเป็นเจอรี่แล้วเจอรี่ตัวนี้เนี่ยก็คือตัวพาหะที่นำปัญหาชีวิตทุกอย่างมาให้เรานะคะปัญหาชีวิตทุกอย่างที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะไม่กระโดดเข้ามาในหัวของเราเนี่ยในลักษณะที่เป็นรูปอย่างนี้มันต้องเปลี่ยนจากรูปเป็นนามเปลี่ยนจากรูปเป็นนามหรือว่าเปลี่ยนจากรูปเนี่ยกลายเป็นความคิดความจำความรู้สึกหรือจิตหรือเจอรี่ในการเปรียบเทียบของดิฉันนะคะพอเจอรี่ฉะนั้นเจอรี่ตรงนี้เนี่ยก็คือตัวปัญหาชีวิตทุกอย่างที่มันมีผลต่อกระทบตัวใจของเรานะคะมีผลกระทบต่อตัวใจของเราในลักษณะเช่นนี้เนี่ยน้ำก็คือปัญหาชีวิตสีแดงก็คือตัวใจเห็นไหมคะ
พอมันกระทบตัวใจเนี่ยจึงทำให้เกิดอาการเครียดวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านนะคะซึมเศร้าโกรธเกลียดอิจฉาแข่งขันชิงดีชิงเด่นอะไรต่ออะไรเนี่ยซึมเศร้าเนี่ยสติแตกละสติแตกเห็นไหมปัญหาชีวิตเนี่ยทำให้ตัวใจเนี่ยสติก็คือตัวใจของเราเนี่ยเรื่องเดียวกันคือสภาวะเดียวกันนะคะสติแตกอยากฆ่าตัวตายเห็นไหมคะฉะนั้นสภาวะพวกนี้เนี่ยมันเกิดข้างในตัวกายของเราซึ่งเรามองไม่เห็นในกระจกพอเรามองไม่เห็นในกระจกเนี่ยการที่จะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนี่คือสาเหตุที่ดิฉันเนี่ยใช้ขวดน้ำอันนี้นะคะเป็นตัวแทนที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้างในของเขาจิตใจของเขาหรือทอมกับเจอรี่ของเขานะคะฉะนั้นจิตตัวนี้หรือเจอรี่ก็คือปัญหาทุกอย่างที่อยู่ในหัวเสียงที่พูดคุยกับเราที่มีผลกระทบต่อตัวใจของเราตลอดเวลาเลยทำให้เราเนี่ยนะคะกลุ้มใจคิดมากฟุ้งซ่านโกรธเกลียดอิจฉาก็พวกนี้แหละค่ะนะคะฉะนั้นดิฉันเห็นว่าขวดน้ำอันนี้เนี่ยมันเป็นตัวช่วยเป็นนวัตกรรมที่ดีมากเลยช่วยให้เราเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับข้างในใจของเรานะคะในลักษณะนี้ค่ะโอเคของสติปัฏฐานนะคะคำว่าสติเนี่ยเป็นคำที่อธิบายยากที่สุดฉะนั้นดิฉันก็พยายามที่จะทำให้มันง่ายต่อผู้ปฏิบัตินะคะก็เลยต้องใช้นวัตกรรมอันนี้อีกเช่นกันนะคะก็เลยแทนที่จะใช้คำว่าสติเนี่ยดิฉันมันจะใช้คำว่าตาใจคือมีตัวกายแล้วก็มีตัวใจตัวกายมีตาเนื้อตัวใจของเราก็มีตาใจแล้วดิฉันจะเอารูปของผู้หญิงอินเดียนะคะที่มีแต้มแดงๆตรงนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกบินดี้ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ของตาที่3ของมนุษย์นะคะตาที่3เนี่ยมีไว้เพื่อที่จะดูข้างในฉะนั้นในภาคปฏิบัตินะคะเราจะทำให้มันง่ายมากเลยว่าพอเราหลับตาเนื้อตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้ตาใจที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะมองเข้าไปมองทัศนียภาพข้างในซึ่งทัศนียภาพข้างในถ้าเราเอาแผนที่นะคะของสติปัฏฐาน4เนี่ยก็จะมี3กลุ่มเริ่มที่3กลุ่มก็คือว่ามีลมหายใจการเคลื่อนไหวไม่ว่าเราจะเคลื่อนอะไรยังไงเนี่ยสมมุตินะคะว่าถ้าเรานั่งเนี่ยก็มีการเคลื่อนรูปต้นขาวนรอบหัวเข่าเนี่ยคือแทนที่จะเดินจงกรมเราจะเคลื่อนอะไรยังไงก็ได้ดิฉันก็จะให้เนี่ยลูกศิษย์นะคะมีการเคลื่อนโยกอะไรอย่างนี้ลมหายใจการเคลื่อนไหวแล้วก็ความรู้สึกส่วนกายนะคะส่วนนี้ก็คือฐานของสติตัวจริงของเราคือข้างในไม่ใช่ตัวเปลือกที่เราเห็นในกระจกฉะนั้นตัวที่เราเห็นในกระจกเป็นแค่เปลือกเท่านั้นเองแต่ตัวจริงๆของเราเนี่ยอยู่ข้างในนี่คือที่มาของคำว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวมี4เหตุการณ์ในชีวิตของมนุษย์นะคะที่ตัวใจเนี่ยตัวใจตัวนี้ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว4เหตุการณ์อันนั้นก็คือเวลาที่เราหลับสนิทนะคะหลับสนิทเลยเวลาที่เราหมดสติโคม่าแล้วก็ตายสนิทนะคะ4เหตุการณ์นี้เนี่ยตัวใจเนี่ยตัวนี้จะไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวคุณดูสิคะหมดสติตัวนี้ก็คือตัวสติหมดสติก็คือสติไม่มีนะคะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่ใน4เหตุการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็นหลับสนิทหมดสติโคม่าตายสนิทนะคะตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงไม่อยู่แล้วเรามาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวกายนะคะขณะนั้นน่ะตาของเราก็ยังมีอยู่แต่เราเห็นไหมถ้าเราหลับสนิทเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าเราตาบอดแต่เป็นเพราะว่าธาตุรู้ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวเห็นไหมคะพอไม่มีธาตุรู้ตัวนี้เนี่ยก็คือวิญญาณนะคะเนี่ยจักขุมีแต่วิญญาณไม่มี
วิญญาณคือตัวทำให้จักขุเนี่ยรับรู้เห็นภาพวิญญาณตัวนี้ทำให้หูได้ยินเสียงที่เรียกว่าโสตะวิญญาณวิญญาณตัวนี้ทำให้จมูกรู้กลิ่นเรียกว่าคานะวิญญาณวิญญาณตัวนี้นะคะทำให้ลิ้นเนี่ยรู้รสเราเรียกว่าชิวหาวิญญาณวิญญาณตัวนี้ทำให้ผิวหนังรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งเราเรียกว่ากายวิญญาณฉะนั้นตัวกายตัวนี้เนี่ยที่รับรู้ภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรแต่อะไรได้ก็เพราะมีวิญญาณที่คุมเกมอยู่ข้างหลังเหมือนกับเป็นหัวหน้าใหญ่นะคะเป็นเฮดควอเตอร์ที่คุมเกมทำให้ตาหูจมูกลิ้นผิวหนังของเราเนี่ยรับรู้สิ่งต่างๆได้ชีวิตจึงมีโลกจึงมีใช่ไหมคะแต่ในเหตุการณ์4อย่างอันนี้เนี่ยหลับสนิทหมดสติโคม่าตายสนิทก็หมายความว่าวิญญาณตัวนี้ธาตุรู้ตัวนี้ไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัวฉะนั้นแม้เรามีตามีหูมีจมูกลิ้นมีผิวหนังแต่เรารับรู้อะไรไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเราตาบอดไม่ได้หมายความว่าเราหูหนวกนะคะตาก็ยังดีๆหูก็ยังดีๆแต่ตัวที่ขาดไปคือตัวใจคือตัวใจฉะนั้นในขณะที่ใน4เหตุการณ์นี้เนี่ยตัวกายตัวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเปลือกเท่านั้นที่มันไม่มีชีวิตชีวานะคะไม่มีชีวิตชีวาฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าตอนเช้าเรามีคำว่ารู้สึกตัวรู้สึกตัวนี่หมายความว่าอะไรรู้สึกตัวก็คือว่าตัวรู้สึกเนี่ยตัววิญญาณขันธ์ตัวนี้กลับมาสู่ตัวกายก็คือรู้สึกตัวกายพอกลับมาปุ๊บเนี่ยพอรู้สึกตัวกายชีวิตก็เลยเกิดณตอนนั้นนี่คือสาเหตุที่ว่าย่าทวดไทยของเรารู้เรื่องนี้ดีมากจึงมาผูกคำที่ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแต่ข้อมูลอันนี้เนี่ยซึ่งเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์เนี่ยที่รู้ว่าตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมกลับเป็นความรู้ที่ไม่มีการสอนในระบบการศึกษาของโลกนะคะเขาไม่ได้มาสอนที่เราไปเรียนเนี่ยปริญญาตรีโทเอกนะคะหมดเงินหมดทองอะไรเนี่ยนับเป็นล้านๆเนี่ยเขาไม่ได้สอนเรื่องว่าตัวจริงของเราเนี่ยนะคะเป็นตัวไหนตัวกายเนี่ยเป็นตัวปลอมนะเขาไม่ได้สอนเรื่องนี้ฉะนั้นคนเราก็เลยรู้จักแต่การดูแลตัวกายหรือดูแลเปลือกเท่านั้นเองนะตื่นเช้าขึ้นมาเราต้องออกกำลังกายเราต้องสูดอากาศบริสุทธิ์ใส่หมวกกันน็อกคาดเข็มขัดนะกินอาหารชีวจิตนะต้องทำไอ้นู่นไอ้นั่นอะไรต่ออะไรอยู่บ้านแข็งแรงนะอะไรต่ออะไรพวกนี้ทั้งหมดดูแลตัวกายอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าเป็นตัวเดียวที่เขาเห็นในกระจกฉะนั้นเขาก็คิดว่าเราก็มีแค่นี้แล้วก็ดูแลแต่ตัวนี้แต่ไอ้ส่วนที่อยู่ข้างในซึ่งเป็นตัวจริงของเรามองไม่เห็นในกระจกเขาก็ไม่รู้จะดูแลอย่างไรใช่ไหมคะพอไม่รู้จะดูแลยังไงเนี่ยพอความคิดเนี่ยเข้ามานะคะความคิดที่ดิฉันเนี่ยเรียกว่าเจอรี่เนี่ยถล่มเราเข้ามาอย่างนี้นะคะมันก็เหมือนกับอย่างนี้นี่สีแดงคือตัวใจของเราตรงนี้เนี่ยก็คือความคิดความรู้สึกของเราที่ดิฉันเปรียบเทียบเป็นเจอรี่พอมันมาถล่มอย่างนี้เนี่ยเราแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเราแก้ปัญหาไม่ได้เลยเนี่ยเพราะว่าเราดูแลตัวใจไม่เป็นนะคะฉะนั้นการดูแลตัวใจก็คือการฝึกสติปัฏฐาน4สรุปแค่นี้ค่ะ